ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่เตรียมตัวให้พร้อมกับความหลอนสั่นประสาทของกระสือผีไทยในตำนานในเกม ROV For your queen 10 กันยานี้แจกฟรีสกินผีกระสือและของรางวัลอีกมากมายพร้อมเปิดให้เล่นได้ทุกโหมดฟรีทุกฮีโร่แล้วไปสัมผัสความหลอนพร้อมกันได้ภายในเกมครับย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีก่อนณหมู่บ้านดอนตาลในฤดูหนาวที่แสนจะเย็นจะเยือกผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ต่างอยู่กับข่าวลือเรื่องผีกระสือมานานหลายปีตั้งแต่ชาวบ้านได้นิมนต์หลวงพ่อโตมาจำพรรษาที่วัดก็ได้มีเหตุการณ์ผีกระสือปรากฏกายให้ชาวบ้านได้พบเจออยู่ตลอดบางคนก็ลือกันว่าหลวงพ่อโตนั้นเลี้ยงกระสือแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดเช่นนั้นเพราะท่านเป็นพระที่ดีปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมและยังคอยช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้านมาโดยตลอดชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างเคารพและเลื่อมใสในตัวหลวงพ่อเป็นอย่างมากเถิดเป็นมัคคทายกที่คอยช่วยเหลืองานที่วัดอยู่ตลอดในช่วงเช้าตรู่ระหว่างทางที่เขากำลังจะเดินไปที่วัดเถิดได้เห็นชาวบ้านกำลังนั่งจับกลุ่มผิงไฟกันอยู่ที่หน้าบ้านของไอ้อ่ำขี้เมาข้าเห็นจริงๆนะเว้ยกระสือมันลอยเข้าไปในกระท่อมข้างกุฏิหลวงพ่อข้าว่าหลวงพ่อต้องเป็นกระสือแน่ๆเลยวะไอ้อ่ำเอ็งอย่ามาพูดอะไรพล่อยๆหลวงพ่อจะเป็นกระสือได้ยังไงวะก็ตั้งแต่หลวงพ่อเข้ามาจำพรรษาที่วัดของเราก็มีคนเห็นกระสืออยู่เรื่อยถ้าไม่ได้เป็นกระสือแกก็คงจะเลี้ยงกระสือไว้เลยวะชาวบ้านต่างพากันฉุกคิดในสิ่งที่ไอ้อ่ำพูดเพราะก่อนหน้าที่หลวงพ่อโตจะเข้ามาจำพรรษาที่วัดดอนตาลคนในหมู่บ้านก็ไม่เคยมีใครพบเจอกับกระสือมาก่อนและคนในหมู่บ้านเองก็ไม่มีใครรู้ว่าหลวงพ่อโตพื้นเพของท่านเป็นคนที่ใดกันแน่แต่ด้วยความดีของท่านที่คอยช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอดจึงไม่มีใครกล้าที่จะปลักปลำท่านเถิดที่ได้ฟังเรื่องราวที่กลุ่มชาวบ้านคุยกันแม้ในใจของเขาจะเริ่มเกิดความสงสัยในตัวหลวงพ่อเช่นกันแต่เถิดก็พยายามพูดปลามไม่ให้ชาวบ้านเกิดความวิตกกังวลหลังจากที่คุยกันเสร็จเถิดก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปที่วัดและเก็บเรื่องนี้กลับไปครุ่นคิดที่บ้านเพียงลำพังกลางดึกของคืนนั้นไอ้อ่ำที่กำลังนอนไม่ได้สติด้วยความเมาจู่ๆเสียงไก่ที่เลี้ยงไว้ก็ร้องดังมาจากใต้ถุนบ้านทำให้ไอ้อ่ำรู้สึกตัวตื่นไอ้อ่ำลุกขึ้นเดินออกมาอย่างหัวเสียด้วยความที่ยังไม่ส่างเมาเมื่อเดินลงมาถึงตีนบันไดไก่ที่เมื่อครู่ร้องเสียงดังลั่นบัดนี้กลับมีแต่ความเงียบไอ้อ่ำถือตะเกียงส่องไฟไปที่ใต้ถุนบ้านก็พบว่าไก่ชนที่เลี้ยงไว้ในสุ่มได้หายไปเมื่อสังเกตดูรอบๆก็เห็นรอยเลือดหยดเป็นทาง
ก่อนจะหายเข้าไปที่หลังโอ่งไอ้อำค่อยๆเดินเข้าไปอย่างระมัดระวังก่อนจะโผล่หน้าไปมองที่หลังโอ่งมีเพียงซากไก่ที่ถูกกัดกินจนเละเทะแต่ทันทีที่หันหลังกลับไอ้อำก็ต้องตกใจสุดขีดจนล้มหงายหลังเมื่อเห็นกระสือยายที่ปากเต็มไปด้วยเลือดไอ้อำได้แต่นั่งตัวแข็งมองพวงไส้ที่ส่องสว่างวูบวาบสายตาของกระสือยายจ้องเขม็งมองมาที่ไอ้อำอย่างอาฆาตมึงอย่าปากดีให้มันมากนักไอ้อำที่เจอแบบนั้นก็วิ่งตะเลิดจนไปสะดุดล้มหัวฟาดพื้นอย่างแรงและสลบไปในที่สุดเช้าวันต่อมาชาวบ้านต่างมามุงกันที่บ้านของไอ้อำอีกครั้งเถิดที่ฝ่าวงล้อมเข้าไปก็เห็นไอ้อำในสภาพที่ครึ่งหน้าบวมเขียวจากการล้มกระแทกและมีอาการจับไข้หัวโกรธจนตัวเหลืองซีดไปหมดเกิดอะไรขึ้นกับเองวะไอ้อำกระสือมันมาแล้วเถิดที่ได้ยินอย่างนั้นก็ตกใจชาวบ้านต่างตั้งข้อสงสัยกันต่างๆนานาถึงสาเหตุที่ไอ้อำอาการหนักเช่นนี้ส่วนเถิดก็ตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งที่ไอ้อำพูดไปเมื่อวานอาจจะมีมูลความจริงจึงทำให้กระสือคิดแค้นและตามมาทำร้ายไอ้อำถึงบ้านคืนปล่อยไว้เช่นนี้ชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงเป็นแน่เถิดจึงปรึกษาหารือกับชาวบ้านและวางแผนจะกำจัดกระสือตนนี้ให้เร็วที่สุดกลางดึกในคืนเดียวกันนั่นเองเถิดได้แบ่งชาวบ้านออกเป็น2 กลุ่มกลุ่มหนึ่งจะรอฟังข่าวอยู่ในหมู่บ้านส่วนอีกกลุ่มจะออกไปซุ่มดักรอกระสือที่ท้ายวัดเถิดได้ถือคบเพลิงนำกลุ่มชาวบ้านเดินลัดเลาะมาตามแนวรั้วท้ายวัดเขาได้นำไก่ดิบไปแขวนไว้ที่กิ่งไม้แถวบริเวณนั้นเพื่อหวังว่ากระสือจะลอยตามกลิ่นของอาหารมาติดกับดักของพวกเขาในกลางดึกที่เย็นเยือกและเงียบสงัดบรรยากาศโดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยหมอกของฤดูหนาวเวลาล่วงเลยมาเกือบ2 ยามแต่ทว่ากลับไม่มีวี่แววของกระสือเลยเถิดและชาวบ้านจึงเริ่มพากันถอดใจแต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีแสงสีแดงวูบวาบภายใต้หมอกหนาค่อยๆลอยข้ามรั้ววัดออกมามันมุ่งตรงเข้าไปกินไก่ดิบที่เถิดได้แขวนเอาไว้เถิดที่เห็นอย่างนั้นก็รีบยกปืนขึ้นเล็งก่อนที่จะเหนี่ยวไกปืนออกไปแต่ทว่ากระสือได้ไหวตัวทันมันรีบลอยหนีข้ามกำแพงเข้าไปในวัดทุกคนยิงมันกระสือชราได้ลอยมาหยุดจนมุมอยู่ที่ข้างโบสถ์เถิดกำมือแน่นเล็งปลายกระบอกปืนไปที่กระสือหวังปลิดชีวิตให้เร็วที่สุดหยุดเถิดเสียงหนึ่งได้ดังขึ้นขัดจังหวะทำให้กระสือชราลอยหนีหายไปเมื่อทุกคนหันไปตามเสียงก็พบว่าเป็นหลวงพ่อโตอาตมาขอบิณฑบาตแต่กระสือตนนี้มันทำร้ายคนนะครับหลวงพ่อกระสือตนนี้คือยายแม่ของอาตมาเองชาวบ้านที่กำลังส่งเสียงสาปแช่งกระสือพอได้ยินดังนั้นก็ได้พากันหยุดเงียบทุกคนต่างมองไปที่หลวงพ่อด้วยความตกใจที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกโยมทุกอย่างกรรมเป็นเครื่องกำหนดโยมแม่ของอาตมาก็ทำบาปหนัก
ท่านย่อมได้รับผลกรรมอย่างแน่นอน ที่อาตมาออกบวชก็หวังอยากสร้างบุญกุศลให้โยมแม่ได้พ้นทุกข์พวกโยมเองก็อย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมต่อเลยนะเถิดและชาวบ้านได้ซักถามความจริงจากหลวงพ่อจนได้ทราบความจริงที่ทำให้ชาวบ้านถึงกับอึ้งเพราะที่จริงแล้วหลวงพ่อไม่ได้เลี้ยงกระสือแต่กระสือตนนี้คือแม่แท้ๆที่เลี้ยงดูหลวงพ่อจนเติบใหญ่และเมื่อหลวงพ่อรู้ว่าแม่ของตนเป็นกระสือท่านจึงได้ออกบวชเป็นสามเณรตั้งใจใฝ่รู้ในธรรมและอุทิศบุญกุศลทุกช่วงลมหายใจเพื่อหวังว่าผู้เป็นแม่จะได้พ้นทุกข์ในสักวันเมื่อชาวบ้านรู้เรื่องราวทั้งหมดจึงได้พากันไปที่กระท่อมหลังเล็กข้างกุฏิหลวงพ่อเมื่อเปิดเข้าไปในกระท่อมก็พบกับร่างหญิงชราวัย80 ปีที่ป่วยเป็นอัมพาตทั้งร่างกายนอนไร้หัวอยู่ในกระท่อมด้วยความรักและความกตัญญูของหลวงพ่อท่านไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งผู้เป็นแม่แต่อย่างใดท่านจึงได้แอบนำแม่ที่เป็นอัมพาตมาดูแลหวังจะปฏิบัติดูแลท่านจนวินาทีสุดท้ายหลวงพ่อได้กล่าวขอโทษชาวบ้านและท่านจะพาโยมแม่ออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ภายในตอนรุ่งเช้าแต่แทนที่ชาวบ้านจะขับไล่หลวงพ่อแต่กลับไม่ใช่เลยชาวบ้านทุกคนต่างเข้าใจและเห็นใจหลวงพ่อและเมื่อคิดย้อนกลับไปจริงๆแล้วกระสือตนนี้ก็ไม่เคยทำร้ายผู้คนมาก่อนเพียงแต่ต้องการตักเตือนคนที่กล่าวร้ายให้แก่ลูกชายของตนเท่านั้นหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นชาวบ้านก็ได้นิมนต์ให้หลวงพ่ออยู่จำวัดที่วัดดอนตาลต่อไปและยังคงเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเช่นเดิมชาวบ้านต่างช่วยกันดูแลยายเอิบอีกแรงผ่านไปไม่กี่เดือนยายเอิบก็ได้สิ้นใจจากไปด้วยโรคชราชาวบ้านได้ช่วยกันจัดพิธีศพให้ยายเอิบอย่างปกติโดยไม่ได้รังเกียจยายเอิบแม้แต่น้อยและนับแต่นั้นเป็นต้นมาชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขและไม่มีเรื่องราวของกระสือให้ต้องหวาดผวากันอีกต่อไปก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องพระเลี้ยงกระสือหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ